สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูเวลโปรกันนะครับเครื่องนี้นะครับส่งให้ผมซ่อมนี่รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่4นะครับรอบที่4นะแต่ว่าก่อนอื่นนะ2-3รอบแรกนี่ส่งมาเฉพาะบอร์ดเจ้าตัวนี้นะครับเมนบอร์ดตัวนี้นะซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปในทุกๆรอบนะครับรอบล่าสุดนี่ก็จะเสียเฉพาะ IIF 1-2 ตัวผมก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับพอส่งกลับไปเสร็จเนี่ยก็บอกว่า IF เสียจุดเดิมอีกแล้วนะครับแล้วก็มาถึงผมรอบนี้นะรอบล่าสุดตรงนี้นะครับผมก็เปลี่ยน IF ไปตัวหนึ่งนะครับเปลี่ยนไปเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วจากนั้นก็เช็คสัญญาณครับเช็คไปเช็คมาก็เปิดปิดใหม่รอบ2รอบก็กลายว่าปรากฏว่าซีเนอร์ไดโอดตรงนี้เสียอีกนะครับโอเคก็เสียแล้วก็ใส่แล้วก็เช็คนะครับแล้วก็มาเช็คสัญญาณด้านนี้รอบแรกใช้งานได้ครับแต่พอจะเอาจริงคราวนี้ก็มีซีเนอร์ไดโอดตรงนี้เสียอีก1รอบนะครับก็ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนซีเนอร์ไดโอดไป1 2 3 4แล้วก็ซีเนอร์ไดโอดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะครับคราวนี้ปัญหาของเครื่องนี้นะครับเจ้าของบอกว่าผมซ่อมบอร์ดให้กลับไปนี่3รอบนะครับ2-3 รอบเนี่ยพอเชื่อมได้ประมาณสัก 2-3 ทูบนะครับก็ปิดเครื่องธรรมดาพอปิดเสร็จแล้วก็เปิดตอนที่เปิดเนี่ยครับเปิดเสร็จ IF นี่ก็ช็อตอีกช็อตอยู่2 รอบ 3 รอบจนผมได้ถามว่ารอบที่3นี่เกิดอะไรขึ้นยังไงเขาถึงเล่าให้ฟังนะครับว่าเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมานะครับผมก็เลยเอาเครื่องมาแล้วก็มาเจออาการแปลกๆนะครับอาการแปลกๆอย่างที่ว่าก็คือครั้งแรกนี่ IF เสียตัวหนึ่งโอเคเสียเสร็จผมก็เปลี่ยนเสร็จก็วัดสัญญาณวัดอะไรก็ได้ปกติครับแต่พอจะใส่อีกทีหนึ่งผมก็ลองวัดสัญญาณใหม่ก็ปรากฏว่าซีเนอร์ไดโอดเสียแล้วก็ตัวนี้เสียอีกประมาณนี้นะครับไม่คงที่นะซึ่งตอนนี้ผมก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับซ่อมแล้วก็เปลี่ยนแล้วนะลองดูครับคราวนี้จะเป็นยังไงก็ครั้งแรกก็สงสัยว่าไฟ24 โวลต์นี่อาจจะไม่นิ่งลองดูครับตอนนี้ยังไม่ได้ลองเชื่อมเลยนะครับยังไม่ได้ลองเชื่อมเลยนะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูครับพอซ่อมเสร็จก็จะมาทดลองนี่แหละแล้วก็บันทึกคลิปไว้หน่อยนะครับลองดูนะครับเปิดแล้วก็ดูไฟ24ครับไฟ24ออกปกตินะไม่ขึ้นไม่ลงอะไรมากนะครับประมาณ24-25 โวลต์ก็ใช้ได้นะครับคราวนี้ผมก็จะทดลองเชื่อมครับสัก 2-3 ทูบดูนะโอเคครับใส่ทูบเชื่อมเรียบร้อยนะครับเรามาทดลองเชื่อมกันดูนะครับก็กระแสอยู่ที่สักเอาแรงๆหน่อยสักประมาณ100นะครับแล้วก็ประมาณนี้นะลองดูครับผมก็จะลองเชื่อมแบบจิ้มไปเฉยๆลองดูนะจะเป็นยังไงก็ปกตินะลองดูครับก็จี้ไปอย่างนี้นะประมาณนี้นะดับไปเลยดับแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะหรือว่าเอาตัวนี้ผมช็อตโอเคเดี๋ยวผมไปดูฟิวก่อนนะครับโอเคครับมาต่อกันใหม่หลังจากที่ตรวจสอบแล้วเจ้าตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีตัวโปรเทคอยู่ใช้ไม่ได้ผมก็เลยต่อตรงด้านนี้นะโอเคยังไม่ได้ลองเชื่อมเลยนะเมื่อกี้เชื่อมไปแล้วรอบนึงถ้าเปิดมาแล้วพังก็เรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะครับลองดูอีกรอบนึงนะเปิดแล้วนะโอเคได้ไหมจะติดไหมคราวนี้นี่แรงดันอยู่ที่24 โวลต์ 80นะครับ24.80 นะถ้าไม่ได้แสดงว่าเสียอีกแล้วนะครับยังใช้ได้อยู่นะมาลองดูครับจิ้มไปอย่างนี้แหละแล้วก็พักบ้างตามปกติทั่วไปนะโอเคก็ออกนิ่มๆนะครับออกนิ่มๆนะประมาณนี้ผมอาจจะตัดต่อเป็นช่วงไปนะครับโอเคหมด1 ทูบนะครับ1 ทูบนะ1 ทูบนะเดี๋ยวขออนุญาตหยุดกล้องก่อนนะทูบที่2ครับคราวนี้ทูบที่2นะต่อเนื่องนะก็ประมาณนี้แหละเชื่อมหยุดไปเลยนะครับโอเคครับทูบที่3เลยนะลองดูครับรอบนี้ผมจะ140แล้วกันก็ยังใช้ได้อยู่นะโอเคถือว่า3 ทูบนะครับอาจจะไม่100%นะครับคราวนี้ได้3 ทูบแล้วก็ผมก็จะปิดเครื่องแล้วครับคราวนี้ลองปิดดูนะปิดแล้วก็
พักไว้เลยนะครับพักไว้สักสักเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเรากลับมาลองอีกรอบหนึ่งนะครับอีกสัก30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้ผมก็จะทิ้งไว้นะครับถ้าหายก็แสดงว่าเป็นกับไอ้พวกที่เปลี่ยนไปนี่แหละถ้าไม่หายก็ต่อกันอีกครับงงเหมือนกันตั้งแต่ซ่อมมายังไม่เคยเจออาการแบบนี้นะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ทดลองในรอบล่าสุดนะครับเผอิญว่าจะรออยู่ประมาณสัก30 นาทีชั่วโมงนึงนะครับรอไม่ได้ฝนตกครับก็เลยต้องเก็บของแล้วก็ตื่นมาอีกเช้าอีกวันหนึ่งเลยนะครับลองดูคราวนี้จะเป็นยังไงตื่นเช้ามาอีก1 วันนะครับเชื่อมไปทั้งหมดแล้ว3 ทูบนะแล้วก็รอบนี้จะเป็นรอบที่4นะครับลองดูนะจะได้ไหม3 2 1เปิดติดนะเปิดติดปกตินะครับลองดูนะจะเชื่อมได้ไหมคราวนี้ถ้าเชื่อมไม่ได้ก็แสดงว่าเสียนะครับได้นะครับได้แล้วนะแสดงว่าที่ซ่อมน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรโอเคลองดูนะครับอีกทูบหนึ่งนะก่อนที่จะปิดเครื่องนะหลังจากที่ผมเชื่อมเสร็จเรียบร้อยทดลองเชื่อมเสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาบนโต๊ะเลยนะครับหลังจากที่เบรกเกอร์ตัดไปรอบสุดท้ายนะก็เดี๋ยวเราตรวจสอบดูนะครับว่ายังใช้งานได้ไหมโอเคผมเปิดต่อตรงนะ3 2 1เปิดเรียบร้อยติดนะติดปกตินะครับเราเช็คแรงดันที่หน้าเครื่องนะครับได้เท่าไหร่นะแรงดันที่หน้าเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ62 โวลต์62 โวลต์นะครับก็โอเคยังใช้งานได้นะหรือไม่ใครมีหลอดไฟก็ใช้หลอดไฟนะครับลองดูนะหลอดไฟก็ติดปกตินะครับเนี่ยประมาณนี้นะติดนะครับโอเคปิดเครื่องก่อนนะครับก็สรุปอีก1 รอบยกมานะครับตอนที่อยู่กับผมนี่เกิดอะไรขึ้นก็ปรากฏว่า IF ตัวนี้เสียไป1 ตัวนะครับแล้วก็ R ตัวนี้ไหม้นะครับส่วน R ตัวนี้นะ R ตัวนี้เกิดรอยไหม้ด้านผิวนอกนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนนะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็ตัวนี้ไหม้ก็เลยเผาตัวนี้ไปด้วยเท่านั้นเองแล้วก็คราวนี้มาตอนแรกตัวนี้เสียไป1 ตัวนะครับแล้วก็เช็คสัญญาณพันเช็คอะไรก็มาปกติครับ20 โวลต์5 โวลต์20 โวลต์5 โวลต์แต่พอเปิดอีก1 รอบเปิดอีก1 รอบเช็คไปเช็คมาเปิดอีกรอบปรากฏว่าซีเนอร์ไดโอดเสียครับตรงนี้ออกเป็นประมาณ18 โวลต์แรงดันตกไปนะครับ18 โวลต์ก็หายไปผมไม่ได้ทำคลิปนะเพราะว่าทำหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ผมก็มาเช็คตัวนี้ก็เปลี่ยนซีเนอร์ตัวนี้ไป1 ครั้งรอบแรกเปลี่ยนปั๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะประกอบตัวนี้ชุดใหม่ใส่เข้าไปพอประกอบเสร็จนะครับผมก็มาเช็คสัญญาณชุดนี้เช็คชุดนี้เวลาเช็คครับเราก็จะเช็คแบบที่ไม่จ่ายไฟก็ได้นะครับถ้าเป็นลักษณะเป็น power MOSFET เป็น MOSFET แบบนี้นะเราก็เช็คที่ไดโอดนะครับเราก็ตั้งย่านว่าเป็นที่ไดโอดแล้วก็เช็คเข้าไปจะได้ประมาณสัก 0.7 นะครับ0.7 นะค่ากันแรงดันจะเท่ากันทุกๆตัวนะครับทุกๆตัวนะประมาณ 0.7 นะครับลองดูนะประมาณนี้นะผมก็เช็คทุกตัวได้ครบ4 ตัวเสร็จเรียบร้อยผมก็ประกอบตัวนี้ครับพอประกอบเสร็จคราวนี้เกิดมาเช็คอีก1 รอบซ้ำอีก1 รอบว่าเกิดอะไรขึ้นก็งงอยู่ว่าทำไมตัวนี้เสียแล้วก็ซีเนอร์เสียแล้วถ้าไปเชื่อมจะเป็นยังไงผมก็เลยกลับมาเช็คนี่อีกรอบหนึ่งปรากฏว่าไอชุดนี้เสียครับคราวนี้ชุดนี้เสียตรงไหนเสียตรงซีเนอร์ไดโอดครับมันจะมีซีเนอร์ไดโอด 5.1 โวลต์ทุกตัวอยู่เนี่ยประมาณนี้นะเนี่ยมีซีเนอร์เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เปลี่ยนไป1 ตัวพอเปลี่ยนไปเสร็จแล้วแรงดันหรือว่าความต้านทานต่างๆค่าไม่เท่ากันครับเพราะฉะนั้นเวลาแนะนำเวลาเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนให้ครบทุกชุดเลย1 2 3 4ผมเปลี่ยนซีเนอร์ไดโอดไป4 ตัวเลยครับคราวนี้เปลี่ยนไป4 ตัวนะพอเปลี่ยนไป4 ตัวเสร็จเนี่ยเราก็จะเช็คความต้านทานเช็คแรงดันตรงนี้นะครับเป็นไดโอดนะเราก็จะได้ประมาณสัก 0.71 นะครับผมเช็คเสร็จมันไม่ได้มันได้แค่ตัวเดียวตัวนี้ที่ 0.7 อย่างนี้นะครับ0.71 ตัวที่เหลือนี่ไม่ได้ครับก็เลยต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนโอเคครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็ไปทดลองเชื่อมตามที่เห็นนะผมคิดว่านะจากที่ผมซ่อมมาประมาณ3 รอบ 4 รอบนี่เกิดอะไรขึ้นน่าจะเกิดจากจุดนี้ครับที่มันเสื่อมก่อนในครั้งแรกเนี่ยผมไม่เคยเห็นอาการนี้นะต้องบอกไว้ก่อนก็เลยมาทำคลิปพูดคุยกันน่าจะเกิดความเสื่อมเกิดยังไม่เสีย 100% ครับพอเวลาเอาไปเชื่อมตัวนี้เสื่อมเสร็จก็ทำให้ตัวนี้ช็อตครับตัวนี้ช็อตเสียสุดท้ายเสียหนักๆมากเข้าตัวนี้ก็เลยเสียไปด้วยไอซีเนอร์ตัวนี้จ่ายเสียไปด้วยนะครับแล้วก็มาจ่ายตัวนี้ก็เสียไปด้วยนะครับ
แล้วก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้นผมประกอบ IF เสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องใช้ไฟ24เข้ามาเปิดเครื่องเสร็จแล้วผมก็มาเอามือมาแตะที่ IF มันเกิดอาการร้อนมากนะครับร้อนจนแบบแตะอย่างนี้ไม่ได้นะครับนับ 1-3 นี่ก็มีอุณหภูมิสูงขึ้นก็เลยกลับมาหาไอ้เกียร์ใดตัวนี้อีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่าตัวนี้เสียนะครับเพราะฉะนั้นอาการถามว่าแปลกไหมเป็นอาการที่แปลกถามว่าอุปกรณ์ตัวเสียแปลกไหมไม่เสียไม่แปลกนะครับอุปกรณ์ตัวเสียไม่แปลกเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจซ่อมนี่เราก็ต้องเช็คในส่วนนี้ด้วยนะครับเช็คในส่วนนี้ด้วยนะก็ตามเทคนิคต่างๆที่ผมได้แนะนำไปเบื้องต้นก็คือ1เราเช็คเป็นไดโอดตรงนี้ก็ได้นะครับเช็คเป็นไดโอดตรงนี้ 0.7 อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือไม่ครับหรือไม่เราเช็คอย่างนี้ครับวิธีนี้ก็จะอันตรายหน่อยนะครับก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับผมเปิดไฟเข้ามานะเปิดไฟเข้ามาปกติแล้วใช้ตั้งท่าโวลต์มิเตอร์นะโวลต์มิเตอร์วัดกระแสตรงนะครับเราค่อมไปที่ซีเนอร์ไดโอดตรงนี้นะครับค่อมเข้าไปเลยนะเนี่ยค่อมเข้าไปจะได้อยู่ที่แรงดันประมาณ 3.9 ค่าเขาจะไม่เกิน 5.1 โวลต์ครับไม่เกิน 5.1 โวลต์นะถ้าตัวไหนเสียตัวไหนมีปัญหาค่าเขาจะเกินครับเนี่ย 3.8 3.9 ตัวที่ผมวัดคราวนี้ผมวัดในวงจรเนี่ยผมวัดได้12โวลต์ครับตำแหน่งนี้12โวลต์พอเปลี่ยนไปเสร็จก็เหลืออยู่ประมาณ 4.1 โวลต์แล้วตัวอื่นได้อยู่ประมาณ 4.8 โวลต์ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนซีเนอร์ไปให้ครบทั้งหมดเลยเป็นซีเนอร์ 5.1 โวลต์ครับประมาณนี้นะอันนี้คือหลักการคือเทคนิควิธีการนะครับผมก็เชื่อมให้เห็นแล้วในคลิปนะครับเชื่อมไปแล้วก็ตัดเชื่อมไปแล้วก็ตัดนะครับเพราะว่าตัวเบรกเกอร์ในบ้านผมนี่ตัวเล็กผมก็เปลี่ยนอะไรแก้ไขไม่ได้นะครับก็เลยโอเคใช้ประมาณนี้นะครับก็อาจจะรำคาญหน่อยก็โอเคตอนนี้ทุกอย่างครบเรียบร้อยนะครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับก็คงต้องส่งกลับแล้วนะครับก็สรุปตามที่เห็นนะอุปกรณ์น่าจะเสื่อมหมดสภาพนะครับก็ยังไม่เสียเลยทีเดียวก็ส่งไปส่งมาครั้งสุดท้ายเนี่ยผมก็เลยบอกว่าส่งเครื่องมาให้ผมทั้งเครื่องเลยดีกว่าเพราะว่าผมจะได้เช็คแรงดันตรงนี้ว่าปกติไหมแรงดันเกินไหมตอนที่เปิดในครั้งแรกมันพุ่งขึ้นมามันเกินไหมถ้าเกินตัวนี้ก็เสียได้ครับสุดท้ายก็น่าจะเสื่อมจากจุดนี้นะครับจากเกียร์ใดนะแล้วก็ลามมาตรงนี้นะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนะครับสวัสดีครับ